วัสดีท่านผู้ชมครับพบกับผมโคเคนเกมเมอร์ครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม j o s Dinner ในพาร์ทที่2นะครับนี่เราก็จะมาเล่นต่อกันด่านที่3มีเสียงไอรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เรามาดูครับว่ามันจะให้เราเก็บอาหารกี่ชิ้นนะครับ7ชิ้นด้วยกันก็เหมือนเดิมครับเก็บเป็นชิ้นโอ้ยกระตุกเป็นอะไรเนี่ยกระตุกไม่ใช่ถังขยะถ้ามีเสียงอะไรแล้วก็ต้องไปปิดตรงนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเสียงกาบน้ำก็ไปปิดกาบน้ำต้องวิ่งนะครับตอนนี้เสียงโทรศัพท์บ้านดังมากเลยอุ้ยกระตุกก็ถ้าทำเป็นวิดีโอแบบ HD มันก็จะกระตุกนะครับพาร์ทแรกน่าจะผมไม่ได้ทำแบบ HD ครับอะไรโทรมานักหนาร้านปิดเลยเนี่ยแหมมีเสียงคนเคาะประตูด้วยผมนี่สยองแต่ก็ไม่ค่อยตกใจอะไรนะครับเห็นที่ต่างประเทศเขาเล่นตกใจกันมากเลยผมรู้ว่าตกใจเสียงอะไร อุ้ยวิ่งไม่ได้เราอยากให้หลอดด้านล่างนั้นเต็มนะครับโอ้ยโอ้ไม่อย่างด้านนอกครับสยองมากเลยไม่ต้องทำมาหากินแล้วมั้งแบบเนี้ยเดี๋ยวตัดสายทิ้งก็เลยแล้วเราก็เป็นพายุแรงมากเราต้องรีบทำเวลาครับเพราะเสียงด้านนอกนี่รบกวนจริงๆเลยพายุอะไรจะมาตอนนี้แม่นะครับเสียงอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าเสียงอะไรอ่ะเพราะเสียงนอกรบกวนมากเลยไม่ใช่เอาแล้วงานเข้าแล้วท่านผู้ชมมาเต็มจอ ม
มันมีเสียงด้านนอกรบกวนครับแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอุปกรณ์ชิ้นไหนเสียงพายุด้านนอกดังมากเล่นใหม่หมดผมว่าเกมนี้มันก็ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะแต่ว่ามันลุ้นเฉยๆอะไม่รู้ว่าคนดูจะลุ้นด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็จะหาเกมสนุกๆมาแคสให้ดูคอมผมก็ไม่แรงอะไรครับถ้าจะอัดแบบ HD ก็มันก็กระตุกแบบนี้ครับยิ่งเป็นเกมที่สเปคสูงๆด้วยผมนี่ยิ่งไม่ไหวเลยก็พูดว่าเป็นความฝันอะไรก็ได้ครับผมอยากแคสเกมอยากมีช่องเป็นของตัวเองให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้โหลมด้านนอกนี่แรงมากเลยเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ยเที่ยงนี้นะครับต้องทำเวลาซะแล้วมันน่าจะมีทั้งหมดสิบด่านนะครับยังอยู่ด่านที่3น่าจะ10นะครับผมนี้วิ่งเลยวิ่งไวเลยกินแล้วไม่เก็บกันพนักงานเสียงอะไรอีกวูเครื่องดูดฝุ่นมันต้องผ่านแน่ครับด่านนี้ต้องฟังครับว่าเสียงอะไรนั่นไงประมาณไม่ได้จริงๆมีคนเตือนครับใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่จะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งโอเวอร์ตอนนี้เดี๋ยวจะไม่ผ่านคนดูจะเบื่อเอาเรามาลองฟังให้เป็นเสียงอะไรครับเสียงน้ำโอ้โหเอาของกินไปอันนึงแล้วก็ปิดมือถือปิดโทรศัพท์บ้านเอานำอาหารชิ้นสุดท้ายไปใส่ถังขยะเรียบร้อยทีนี้แล้วก็จะมาฟังว่ามีเสียงอะไรบ้างแล้วก็ปิดให้หมดมันก็ผ่านแล้วมาคืนที่4กันครับ8 ชิ้นเอาใกล้ๆก่อนเลย
สียงนี้ไม่เคยได้ยินนะน่าอยู่แถวๆนี้น่าจะข้างในนี้นะครับดังมากเลยโอ้โหมันแกล้งเราไม่ได้แกล้งง่ายๆด้วยนะครับแกล้งทีละหลายอันด้วยโอ้เยอะจริงๆนั่นไงเฮ้ยโอ้โหโอ้โหอีกห้องหนึ่งเหรอโอ้ยผมนี่ขนลุกมันมาทีละหลายอันจริงๆครับท่านผู้ชมอาหารเยอะไม่ว่าแต่นี่เล่นทีละหลายอันยังไม่ได้ไปใส่ถังขยะเลยชิบไก่แล้วอันนี้เป็นเสียงอะไรนะครับท่านผู้ชมยังปริ้นยังปริ้นเสียงน่องรบกวนด้วยนี่แหละคือปัญหาเครื่องดูดฝุ่นอืมอืมเกมนี้ผมว่าน่าจะฝึกการฟังด้วยนะครับฝึกสมาธิการฟังเอาไม่ผ่านอ่ะโอ้ยผมว่านะเรามาต่อกัน ด่านที่สี่พาร์ทหน้าครับท่านผู้ชมคลิปนานไปก็อาจทำให้ท่านผู้ชมเบื่อได้ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและดูเกมเมอร์กากาของผมเล่น ผมรับปากครับว่าผมถ้าจบเกมนี้ผมจะหาเกมสนุกมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูอีกครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสั่งพิซซ่ามากินหน่อย